ก่อนอันนี้ก่อน ส นะ ตาร์ท ลูมิแนนนะอันนี้คือลูมิแนน ลูมิแนน ก็คือโคไทริโดนารีโคไทริโดนารี คอทิลิกอ๋อ ประมาณ คอทิลิก ตุ่มๆอยู่ตรงนี้ น้ำคอทิลิก ไอ้ตุ่ม ตุ่ม จะมีตุ่ม ๆตาม ต้นนะ ลบ ๆตามโลกนั่นแหละ ต่อไปหมูนี้ ต่อไปเป็น ถ้าเป็นของมัน นี่เป็น ม้า ของอะไรม้า ของม้าเป็นแบบดิฟฟิว ดิฟฟิว จะดูไม่ออกว่าตรงไหนมีการแลกเปลี่ยน ว่าตรงไหนมีการแลกเปลี่ยนเพราะว่ามันจะกระจายรอบๆใช่ไหม ต่อไปอันนี้ นี่ไซบีเรียน อันนี้คือ โซนารี่ เป็นแบบโซนารี่ไทย โซนารี่มีเข็มขัด จะมีเข็มขัดตรงนี้คือการแลกเปลี่ยนตรงนี้ อ๋อ เป็นการแลกเปลี่ยนอาหารจากแม่สู่ลูก จากแม่สู่ ยังไม่เข้าโมเลยเนี่ย ต่อไปอันนี้ อันนี้เป็นหนู เป็นอะไรนะ หนูเหมือนคน ก็เป็นดิสคอยดอลไทยดิสคอยดอ คอ ล ดอล ไท ไท ย ย นี่เลยโดนหมา จะเป็นเหมือนเม็ดกระดุม เป็นเหมือนเมกะดูม เม็ดกระดุมจะมีเม็ดกระดุมเหมือนมาไซบีเรียนซึ่งเม็ดกระดุมเนี่ยจะทำหน้าที่แลกเปลี่ยนอาหารกับ เม แม่ กะดุมแลกเป็นอาหารกับแม่ จะอยู่ตรงสะดือ อยู่ตรงสะดือเลย ต่อไป อันนี้แมว แนวเป็นแบบ แมวเหมือนหมาเลยโซนารี่ ใช่ นี่ มั เป็น น จะมี ส่วนเนี่ยที่คาบและจริงลูกมันอยู่ข้างในแต่นี่มันดูดออกมาแล้ว